สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดรวบรวมซีรีส์ภาคไทยแนวแฟนตาซีปีศาจเทพเซียนในปี 2025 มาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่ซีรีส์ที่ออนแอร์ล่าสุดในตอนนี้นะคะซึ่งนั่นก็คือเรื่องปีศาจราตรีเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด38ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางไอฉีอีเรื่องนี้ได้เฉิงเลยมาประกบคู่กับซงอีเป็นซีรีส์แฟนตาซีแนวสงครามที่บอกเล่าเรื่องราวของอ๋องรูปงามที่ต้องสูญเสียความทรงจำและถูกครอบงำให้ต้องกลายร่างเป็นปีศาจผู้มีพลังมหาศาลในยามค่ำคืนที่มีพันธสัญญาเลือดกับเธอแม่ทัพหญิงผู้แข็งแกร่งแห่งแคว้นคู่อริที่บังเอิญได้ดื่มเลือดของเธอในสงครามทำให้เขาต้องปกป้องเธอด้วยชีวิตและไม่สามารถห่างจากเธอได้เพราะร่างกายเขาต้องใช้เลือดของเธอหล่อเลี้ยงจนมันเกิดเป็นเรื่องราวความรักความผูกพันที่ทำให้ทั้งคู่ร่วมมือกันสืบหาความจริงซึ่งภายใต้สถานการณ์สงครามของทั้งสองแคว้นที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดนี้ถ้าวันหนึ่งที่ความทรงจำของเขากลับคืนมาและพบว่าคนที่เขารักและช่วยเหลือคือศัตรูของแคว้นตัวเองเรื่องราวความรักของพวกเขาจะลงเอยอย่างไรก็ตามไปลุ้นกันค่ะเรื่องนี้เฉิงเหลยร่างทองคือจึ้งมากค่ะทุกคนก้าวใจแบบหล่อทะลุแมสส่วน CG ก็ดีงามทำถึงการต่อสู้ก็ดุเดือดฟาดฟันสุดฤทธิ์ส่วนโหมดปกติก็ใส่ใจนางเอกดีเวอร์เปิดเรื่องมาเขาก็ตัวติดกันพร้อมเสิร์ฟความฟินจนคนดูอิจฉาส่วนนางเอกของเราก็มาในลุคแม่ทัพที่ทั้งสวยและเก่งเรื่องนี้ซงอี้ดูดีมากๆค่ะเรื่องต่อมาวาสนาของปลาเค็มเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางแอปพลิเคชันโยคูเรื่องนี้ได้เชิญเฟยอีมาประกบคู่กับหวังอิงลู่เป็นซีรีส์แนวเทพเซียนทะลุมิติที่บอกเล่าเรื่องราวของบรรพจารย์ซือหมาเจียวผู้มีอัคคีวิญญาณอันแข็งแกร่งที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในร่างทำให้8สำนักใหญ่เกรงกลัวจึงร่วมมือกันผนึกเขาไว้500ปีเพื่อใช้เลือดของเขาเพิ่มตบะโดยไม่สนใจว่าเขาจะเจ็บปวดและทุกข์ทรมานมากเพียงใดดังนั้นเมื่อปลดผนึกออกมาได้จึงทำให้เขากลายเป็นคนเย็นชาและพร้อมที่จะเอาคืนทุกคนที่ทำกับเขาแต่มีเพียงแค่เธอหญิงสาวจากต่างมิติที่ไม่เหมือนใครนอกจากไม่อยากฆ่าเขาไม่อยากฆ่าใครและยังกลัวตายอีกต่างหากซึ่งความปรารถนาเดียวของเธอมีเพียงการกินอิ่มนอนหลับใช้ชีวิตให้ผ่านไปในแต่ละวันแค่นั้นก็พอแล้วแต่เขากลับพบว่าเธอเป็นคนจากแดนมารทั้งในร่างกายยังมีพลังบางอย่างที่ทำให้อัคคีวิญญาณในตัวเขาสงบลงได้จึงให้มาติดตามอยู่ข้างกายเพื่ออยากรู้ว่าแท้จริงแล้วมีแผนอะไรซ่อนอยู่กันแน่แต่โชคชะตากลับนำพาให้ทั้งคู่ผูกพันจนมันได้กลายเป็นความรักสุดฟินไปดูกันค่ะว่าบรรพจารย์ผู้จริงจังกับชีวิตและคิดจะฆ่าทุกคนต้องมาเจอกับเธอหญิงสาวจากต่างมิติผู้มีชีวิตไปวันๆแต่มันกลับทำให้เขาตกหลุมรักหนักมากและอยากเปย์ทุกอย่างให้ซึ่งบทสรุปเรื่องราวของความรักและความแค้นนี้จะจบลงอย่างไรก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาโอบรักอาบแสงจันทร์เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีเรื่องนี้ได้เหมาจือจิ้นมาประกบคู่กับโจเจี๋ยฉงเป็นซีรีส์แฟนตาซีแนวยุทธภพที่บอกเล่าเรื่องราวของธิดาเทพลัทธิเซิงเย่วที่เจ้าลัทธิถูกใส่ร้ายว่าขโมยตัวเจ้าสาวจากสำนักเมคามาแต่งงานเธอล่วงรู้แผนการว่าพวกเขาคิดจะใช้การแต่งงานกับเจ้าลัทธิเพื่อหวังทำลายลัทธิของเธอจึงเข้าไปขัดขวางแต่กลับถูกนางฆ่าจากนั้นคนในลัทธิก็ถูกจับตัวไว้และบางคนก็สูญหายทำให้ลัทธิล่มสลายแต่เธอกลับฟื้นขึ้นมาใหม่ในร่างของหญิงสาวกำพร้าทั้งยังโดนน้าบังคับให้แต่งงานจึงวางแผนหนีจากบ้านว่าที่เจ้าบ่าวและได้เจอกับพระเอกซึ่งเป็นคนจากสำนักเมคาที่ออกจากการบำเพ็ญมาเพื่อสืบเรื่องราวการหายตัวไปของเด็กในหมู่บ้านที่พวกเขาว่ากันว่าเทพบุปผาจับตัวไปและเขาก็เป็นชายในดวงใจที่เธอชอบมาโดยตลอดและเพราะไม่มีที่ไปดังนั้นเธอจึงพยายามตามตื้อและขอติดตามเขาเพื่อสืบเรื่องราวของลัทธิและครั้งนี้เธอจะพิชิตใจเขาให้ได้ซึ่งมันก็ได้นำพาพวกเขาไปพบกับเรื่องราวบางอย่างที่มีเบื้องหลังซ่อนอยู่ซึ่งจะสนุกและฟินขนาดไหนก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาสู่เส้นทางเซียนหรือคัมภีร์วิถีเซียนเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด30ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางโยคูและโมโนแม็กเรื่องนี้นำแสดงโดยหยางหยางและจินเฉิน
ซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของหานลี่เด็กหนุ่มยากไร้จากหมู่บ้านบนเขาผู้มีคุณสมบัติพื้นฐานทั่วไปที่เขาต้องการบรรลุเป็นเซียนเพื่อช่วยให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นเขามีเพียง1 สมอง2 มือบวกกับความฉลาดและเรียนรู้ไวที่ใช้ความอดทนขยันและมุ่งมั่นเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์สู่เส้นทางเซียนโดยการเริ่มต้นจากการเป็นศิษย์ของหมอม่อที่ถึงแม้จะหลอกเขาฝึกวิชาเพื่อต้องการใช้ร่างแต่เขาก็ได้เรียนเขียนอ่านการใช้ชีวิตรวมถึงวิชาแพทย์จากอาจารย์คนนี้มาไม่น้อยและสุดท้ายอาจารย์ก็ยึดร่างเขาไม่สำเร็จและเสียชีวิตไปจากนั้นเขาก็ได้เริ่มออกเดินทางเพื่อทำตามความฝันเขาสู่สำนักบำเพ็ญเซียนจากการเป็นผู้ฝึกตนอิสระที่ไม่ได้มาจากลูกหลานเซียนโดยกำเนิดที่มันมีบททดสอบมากมายทั้งด้านร่างกายและจิตใจทำให้ได้พบเจอกับมิตรภาพที่จริงใจรวมถึงอันตรายจากศัตรูในที่ลับและที่แจ้งรอเขาอยู่เส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนี้เขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรก็ไปลุ้นกันค่ะเรื่องนี้อย่างแสดงดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรือการสู้ชีวิตเป็นซีรีส์ที่ธรรมชาติสวยและ CG ดีงามมากเรื่องต่อมาค่ะเคราะห์สวรรค์ทันรักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด32 ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางอ้ายฉีอี้เรื่องนี้ได้เจิ้งซุนซีมาประกบคู่กับไปลู่เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวความรักและความแค้นของฮวารูเย่ซือหลิงเซียนจุนและไปจิ๋วซือตาเฉิงเซียนจุนที่ต่อสู้เคียงข้างจากคู่บำเพ็ญที่แข็งแกร่งแห่ง3 พิภพจนกลายเป็นคู่รักจึงได้ไปผ่านด่านเคราะห์อย่างโลกมนุษย์และตกลงแต่งงานใช้ชีวิตคู่ไม่แยกจากแต่แล้วกับเกิดเรื่องราวเลวร้ายบางอย่างที่ทำให้ทั้งคู่ผิดใจในการกระทำของกันและกันจนมันได้เปลี่ยนจากความรักเป็นความแค้นระหว่างแดนสวรรค์และมนุษย์ไปลุ้นกันนะคะว่าเพราะอะไรกันแน่เธอถึงต้องการที่จะฆ่าเขาไปจิ๋วซือชายผู้รักเธอหมดหัวใจที่อยากจะแต่งงานและใช้ชีวิตเคียงคู่กับเธอไปทุกชาติอย่างเขาเรื่องต่อมาปฏิปักษ์รักหวนพบเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40 ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางโมโนแม็กเรื่องนี้ได้ถงเมิ่งชื้อมาประกบคู่กับจางอุยซีซีรีส์แฟนตาซีแนวเทพเซียนที่ถ่ายทอดเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นท่ามกลางสงครามแห่ง3 ภพเมื่อไปเหยียนผู้ปกครองแดนสวรรค์มา10,000 ปีต้องถูก3 แดนกำจัดเพราะเกิดความรักต้องห้ามกับเธอหนีหวงองค์หญิงแห่งเผ่าหงเพลิงทำให้ถูกกล่าวหาว่าซุกซ่อนมารและละเมิดกฎสวรรค์นางปกป้องเขาสุดกำลังแต่เขากับใช้มุกมังกรผนึกตาเพลิงพิสุทธิ์ของนางเพื่อความสงบสุขของ3 แดนจนกลายเป็นความแค้นที่รอวันทวงคืนแต่แล้วโชคชะตากลับลิขิตให้พวกเขาพบกันอีกครั้งในชาติใหม่เขาโมเซียวศิษย์เอกแห่งสำนักซูซานที่ได้รับคำสั่งให้สืบหาเบาะแสและสังหารต้นตอของพลังมารที่กำลังฟื้นตัวและได้พบกับเธออูเฉินหญิงสาวความจำเสื่อมที่ถูกครอบงำด้วยไอแห่งปีศาจจากประมุขลัทธิมันคาสวรรค์ที่ได้ใช้ไอปีศาจกระตุ้นความแค้นที่ถูกผนึกไว้ของเธอที่มีต่อเขาให้กลับมาแต่ทว่าเขากลับตกหลุมรักเธอดังนั้นครั้งนี้จึงจะใช้ความรักและความไว้ใจของเขาที่มีให้มากำจัดเขาซึ่งเคยใช้วิธีนี้กับเธอในอดีตซึ่งบทสรุปของเรื่องราวความรักต้องห้ามในครั้งนี้พวกเขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรก็ตามไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาเรือนรักป่าไผ่เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36 ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางอ้ายฉีอี้เรื่องนี้ได้จางหวินหลงมาประกบคู่กับหลิวซือซือเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของสถานการณ์ที่มนุษย์และปีศาจขัดแย้งกันโดยมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าราตรีนิรันดร์คอยสร้างสถานการณ์ความเกลียดชังให้กับมนุษย์และปีศาจจากนั้นก็ดูดซับพลังให้แข็งแกร่งเพื่อให้โลกนี้กลับเข้าสู่ความมืดมิดตลอดกาลโดยไม่สนว่าต้องหลอกใช้หรือเข็นฆ่ามนุษย์และปีศาจผู้บริสุทธิ์ไปมากมายเท่าไรทำให้2 ตระกูลใหญ่อย่างตระกูลตงฟางหวายจูคุณหนูผู้มีอัคคีเทพที่แข็งแกร่งและเขาหวังเฉียนหงเย่ผู้มีกระบี่อันเลื่องลือประมุขน้อยตระกูลหวังเฉียนซึ่งอีกตัวตนหนึ่งคือคุณชายหน้ากากที่ใหญ่สังกัดกลุ่มหน้ากากและเหล่าศิษย์ร่วมสำนักที่มีอุดมการณ์เดียวกันหยุดยั้งราตรีนิรันดร์เพื่อให้มนุษย์และปีศาจอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่เรื่องต่อมาค่ะล่าปีศาจพิฆาตรักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36 ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางอ้ายฉีอี้เรื่องนี้ได้เรินเจี้ยหรุนมาประกบคู่กับซงจูเอ๋อเป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีล่าปีศาจเล่าเรื่องราวของเมืองกวางผิงที่มีทั้งมนุษย์และปีศาจปะปนอยู่ร่วมกันแต่ปีศาจเหล่านั้นกลับเก่งในการซ่อนตัวและแกล้งทำตัวเป็นมนุษย์ได้อย่างแนบเนียนทว่าเธอ
ปันเซียบุตรสาวตระกูลเศรษฐีกลับมีดวงตาพิเศษที่สามารถมองเห็นปีศาจได้แต่ไม่มีใครเชื่อและยังถูกมองว่าบ้ากระทั่งเธอได้มาพบกับพระเอกนักล่าปีศาจซึ่งถึงแม้เขาจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ต้องแบกรับไว้ทำให้เขาดูยากที่จะเข้าถึงแต่การได้พบกับเขาก็ทำให้เธอได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอนั้นเป็นเรื่องจริงอีกทั้งเขายังทำให้เธอได้พบกับเรื่องราวมากมายเข้าใจในความชั่วดีของปีศาจรวมถึงการอยู่ร่วมกันของทั้งสองเผ่าพันธุ์ที่มันจะนำพาพวกเขาให้ค้นพบเรื่องราวความจริงที่ซ่อนอยู่ของกันและกันเรื่องต่อมาขณะหนึ่งชั่วนิรันดร์เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางอ้ายฉีอี้เรื่องนี้หลิวเสี่ยอี้มาประกบคู่กับถังเหยียนเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของผลกระทบจากสงครามระหว่าง3โลกที่เผ่าต่างๆเข็นฆ่ากันตายเหล่าทวยเทพหลับไหลบันไดสวรรค์ถูกทำลายทำให้เทพธิดาอู่ซวงต้องรับภารกิจนำหัดซ้ายเทวะที่มีพลังเทียบเท่าเทพเจ้ากลับคืนแดนสวรรค์แต่มันกลับหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับร่างของเขาราชครูแห่งเผ่าจิ้งจอกหยวนจงซึ่งทางเดียวที่จะแย่งชิงของวิเศษกลับมาได้คือต้องสังหารเขาเท่านั้นแต่ทว่าเขากลับเป็นคนที่เคยช่วยชีวิตเธอไว้จึงต้องการตอบแทนโดยการให้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจนสิ้นอายุขัยแต่มันกลับไม่ง่ายอย่างที่เธอคิดเพราะยังมีคนอีกมากมายต้องการที่จะกำจัดเขาตามไปลุ้นกันนะคะว่าบทสรุปของเรื่องราวระหว่างเขาและเธอจะจบลงอย่างไรเรื่องต่อมาอาจารย์มารหวนพบเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางอ้ายฉีอี้ที่ได้เติ้งเว่ยมาประกบคู่กับเซียงหานจื้อเล่าเรื่องราวของมู่ชิงเกอร์หญิงสาวที่เก่งกาจสามารถบำเพ็ญเพียรสำเร็จได้ในเวลาอันสั้นแต่กลับไม่ยอมขึ้นไปเป็นเซียนจนถูกมองว่าหลงไหลในสุราเสพติดหนุ่มรูปงามอีกทั้งยังฝืนรับเขาสู่อีซุยผู้ที่ถูกทำนายว่าเป็นบุตรมารสามารถควบคุมน้ำพุวิญญาณได้เป็นศิษย์และเพื่อปกป้องเขานางยังประกาศแก่สำนักเซียนว่านางคือบุตรมารทำให้สำนักเซียนร่วมมือกันกำจัดและเพราะความรู้สึกผิดในใจนี้พระเอกจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้นางได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง18ปีต่อมานางเอกได้เกิดใหม่นามว่าเซี่ยวหรันรานแต่ทว่านางกลับจำเขาไม่ได้และมีร่างกายที่อ่อนแอดังนั้นจึงรับนางมาเป็นศิษย์เพื่อปกป้องจนได้เกิดเป็นความรักสุดหวานระหว่างอาจารย์และศิษย์เมื่ออาจารย์กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในร่างของศิษย์สาวเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรก็ตามไปลุ้นกันเรื่องนี้ยอมในความรุกของนางเอกมากค่ะทุกคนตอนเป็นอาจารย์ว่าเตาะเก่งแล้วตอนมาเป็นศิษย์เตาะหนักกว่าเรื่องต่อมาตำนานรักสวรรค์จันทราเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางอ้ายฉีอี้เรื่องนี้ได้เอารุ่ยเผิงมาประกบคู่กับไปลู่เป็นซีรีส์มาแรงอีกหนึ่งเรื่องที่คอสตูมแน่น CG ปังและความเคมีของพระนางก็ฟินไม่ไหวแถมมัดรวมหนุ่มหล่อไว้เยอะซะด้วยเล่าเรื่องราวของไปซั่วบุตรสาวเจ้าเมืองที่ตอนเด็กได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีพระคุณท่านหนึ่งซึ่งนางคิดมาโดยตลอดว่าเขาเป็นเซียนจึงทำให้คลั่งไคล้ในการฝึกฝนตั้งแต่ตอนนั้นมาโดยเชื่อมาตลอดว่าหากบำเพ็ญเพียรเป็นเซียนก็จะทำให้มีชีวิตยืนยาวและสามารถตอบแทนผู้มีพระคุณได้จึงตามหาคนที่จะสามารถแนะนำให้เข้าสำนักเซียนมาตลอดกระทั่งมาเจอกับเขาฟานเยลราชาปีศาจแห่งแดนอนันตการที่ปิดบังตัวตนมายังพิภพมนุษย์เพื่อรวบรวมอาวรณ์ทั้ง5รักษาอาการบาดเจ็บของเขาแต่ทว่ามันกลับเข้าไปอยู่ในร่างของนางเอกและไม่สามารถนำมันออกมาได้เขาจึงพาเธอกลับไปเพื่อทำข้อตกลงในการรวบรวมอาวรณ์ทั้ง5และมันก็ได้เริ่มนำพาพวกเขาให้ไปรู้เรื่องราวความจริงเมื่อ 60,000 ปีก่อนที่ตับเกือบพังแต่ก็ยังจบสวยใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้แอดก็แนะนำเลยเรื่องสุดท้ายค่ะยามดอกท้อผลิบานเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางโยคูและวิวนะคะเรื่องนี้ได้จังปินมาประกบคู่กับซุนเจินนีเป็นซีรีส์แนวเทียบเซียนที่เล่าเรื่องราวผลกระทบจากสงครามที่ทำให้เกิดการแย่งชิงมุกคุนตุ้น1 ใน 2ของอาวุธเวทบรรพการระหว่างเซียนมนุษย์และปีศาจที่นำพาให้เขาและเธอไปพบกับเรื่องราวเมื่อ10,000 ปีก่อนเป็นซีรีส์ที่เปิดเรื่องมาพระเอกก็เกือบเสียตัวให้นางเอกแล้วไม่รู้กี่รอบรู้เก่งสุดฟินกันตั้งแต่ตอนแรกกันเลยทีเดียวเรื่องนี้นางเอกมาในลุคปีศาจธิดาเทพแห่งแดนอนันตการที่คอสตูมมีความแอบเซ็กซี่เบาๆเธอติดตามพระเอกมาเพราะภารกิจส่วนพระเอกเองก็มาในลุคหล่อสะอาดมาดครึ้มผู้เกิดมาพร้อมกับทวารทั้ง10ประมุขน้อยแห่งพิภพมนุษย์ที่ต้องฝึกมันคาไร้ใจเพื่อปกป้องเผ่าแต่ต่อมาเขากับตกหลุมรักเธอเข้าเต็มๆตามไปลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวจะสนุกและน่าติดตามขนาดไหน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์ที่แอดรวบรวมมาฝากกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนอยากแนะนำเพิ่มเติมก็เม้นใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย